มีหัวข้อหนึ่งเนาะมาแนะนำการแบ็กอัพข้อมูลในกรณีว่าเขามีการมีเซิร์ฟเวอร์อยู่หรือแบ็กอัพจากคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานทั่วไปสมมุติว่าเขามีพนักงานอยู่เครื่องพนักงานหรือว่าเครื่องของเขาที่ใช้งานอยู่เช่นว่าซ่องดีหรือว่าข้อมูลเดสก์ท็อปข้อมูลต่างๆเพื่อแบ็กอัพอัตโนมัติเนาะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วแบ็กอัพข้อมูลให้อัตโนมัติถ้ากรณีเครื่องฮาร์ดดิสก์ตายมีปัญหาข้อมูลจะไปเก็บอยู่เซิร์ฟเวอร์โดยอัตโนมัติซึ่งเขาบ่ต้องไปเก็บบ่ต้องไปเซฟหรืออัปโหลดขึ้นนะมันจะแบ็กอัพโดยอัตโนมัติปัจจุบันนี้ครับจะมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์อยู่เนาะซึ่งเครื่องเซิร์ฟเวอร์จะแชร์ไปอยู่ปัจจุบันเนาะเครื่องเซิร์ฟเวอร์จะแชร์ไปอยู่ที่การเฮ็ดแบ็กอัพเนาะอย่างน้อยก่อนอื่นต้องไปแชร์อยู่ฝั่งของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก่อนซึ่งอยู่ในนี้ของข้าพเจ้านี่จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นSynology เนาะเป็น NAS เนาะ Server NAS เราจะเอาตัวนี้เป็น Head Share File มันจะมี Share File Share Station นะแต่เราจะเป็นแบบ NAS ก็ได้หรือจะเป็นแบบแนวอื่นก็ซึ่งสามารถเฮ็ดได้ทั้งหมดเลยเนาะซึ่งสามารถเฮ็ดได้ทั้งหมดว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปหรือว่ามีเครื่อง PC ที่มาเฮ็ดเป็นเซิร์ฟเวอร์ขอแต่ว่าเครื่องนั้นแชร์มาแล้วเฮากำหนดค่า permission น่ะค่าให้เฮาสามารถอัปโหลดข้อมูลไปได้เต็มที่หมายถึงว่าสามารถเขียนข้อมูลลงไปได้เช่นตัวอย่างปัจจุบันนี้อยู่ตัวเซิร์ฟเวอร์มีการแชร์เนาะเครื่องเซิร์ฟเวอร์จะเป็นเบอร์นี้เราจะเข้าไป อย่างเขาเข้าไปเครื่องเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันโฟลเดอร์ที่มีซิทตัวอย่างโฟลเดอร์โฮมนี่จะแบ็กอัพเข้าไปในโฟลเดอร์โฮมซึ่งโฟลเดอร์โฮมนี่จะมีการกำหนดค่าว่าอนุญาตให้ยูเซอร์นี่ใส่งานและอัพข้อมูลขึ้นไปไว้เลยจากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไปตอนนี้บ่ทันมีอย่างเนาะบ่มีอย่างจะแบ็กอัพวิธีแบ็กอัพของสมาร์ทเฮ็ดได้จังซี่โดยการคลิกขวาก็คือเฮาแมปไดรฟ์มาก่อนแมปเน็ตเวิร์กไดรฟ์มาก่อนเนาะแมปเน็ตเวิร์กกดคลิกขวาแล้วแมปเน็ตเวิร์กแมปเน็ตเวิร์กมาโอเคตัวนี้กดเป็น reconnect sign in ปกติ finish เนาะแต่ตอนนี้เวลาทำแมปเน็ตเวิร์กมันจะมีเป็นไดรฟ์ขึ้นมาลักษณะนี้แปลว่าทุกครั้งเดี๋ยวเปิดเครื่องมาตัวนี้มันจะเปิดเซิร์ฟเวอร์เปิดอยู่ตัวนี้มันจะ connect กันอยู่แล้วเฮาเพียงแต่โดยปกตินะเฮาเพียงแต่เอาข้อมูลมาไว้ก็ได้คลิกขวา new folder เลย data เนี่ยอันนี้เฮาสร้างโฟลเดอร์ได้แต่ว่าหมายถึงถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เฮาต้องได้เข้ามาคลิกเปิดนี่ก่อนเอาข้อมูลลงไปไว้มาถึงถ้าเอามาไว้อยู่ในนี่มันจะไปเซิร์ฟเวอร์เองโอเคทีนี้เพื่อให้มันง่ายกว่าหั่นอยู่ที่ Windows เนาะอยู่ Windows มันจะมีตัวเฮานะเป็นตัวปรับค่าแบ็กอัพให้โดยอัตโนมัติมีกำหนดเป็นตารางเป็นสเกดูลให้อย่างเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันอยู่ที่ Windows เนาะเฮาสามารถเสิร์ชก็ได้ว่าแบ็กอัพมันเข้าไปที่ Backup Setting มันจะมีตัวที่เขียนว่า Backup Setting แล้วจะมี Backup Use File History ต่างๆเนาะอยู่ในนี้ตัวค่า Backup ตัวนี้แหละที่เราจะมาตั้งค่าให้มันโดยวิธีเราแอดนี่เข้าไปก่อน Add Drive มันจะบอกว่า Add Drive ในขั้นตอนการ Add Drive ตัวนี้เราก็ Add แล้วมันจะขึ้นมาเป็นdrive ปัจจุบันว่าคอมพิวเตอร์เรามีได้ A ได้ C ได้ D นะเห็นบ่สำคัญคือมันจะเจอตัวที่เป็น drive network ขึ้นมาก่อนเสร็จว่าตัวนี้ที่เราแมปมาเมื่อกี้นี่เห็นบ่โอเคตัวนี้ที่เราแมปมาเนาะมันเป็นโฟลเดอร์ home อยู่ใน IP ของเครื่องนี้เราก็เลือกอันนี้แม่นเราเลือก drive ไว้ว่าเข้าใจมัน backup ไปแล้วสังเกตว่าหลังจากเราเลือก drive เรียบร้อยแล้วตัวนี้มันจะเป็น auto backup มาauto backup ไฟล์มาไว้ตัวนี้เขาเปิด on แต่ถ้าว่า off มันก็จะไม่มีการ backup แต่เขา on จะเป็น auto ทีนี้ในการเห็น auto ตัวนี้มันจะให้เขา backup ไปไว้อยู่เซิร์ฟเวอร์ที่เขาเลือกเมื่อกี้นี่นะแล้วไฟล์ที่เราจะให้ backup เดี๋ยวสิ backup จากไสด้วยค่าที่ถูกตั้งมาจากตัวเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันมาจาก Windows เนาะ Windows ที่เราใส่ปัจจุบันมันจะเลือกเป็นช่อง C ก็มีพวก document picture video download ข้อมูลต่างๆที่เราใส่
อยู่ในซองซี่หรือว่าเวลาเราใส่ดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตมาบ่หรือว่าก๊อปเอกสารเขาเซฟไฟล์มันไปอยู่พวกโปรไฟล์ของ user มันจะแบ็กอัพหมดเลยเดี๋ยวมาเบิ่งนี่เนาะ more option โอเคเนาะตัวนี้หลังจากเรากดเข้าไป more option มันจะมีขึ้นมาเป็น overview ให้เราเบิ่งปัจจุบันนี่ที่แบ็กอัพยัง0 ไบต์อยู่คือบ่มีการแบ็กอัพแต่พื้นที่ที่เราสามารถแบ็กอัพไปได้900เนาะ900 จิกdata ตอนนี้บ่ทันแบ็กอัพเทื่อทีนี้คันเรากดตัวนี้ปุ๊บมันจะแบ็กอัพทันทีแต่การตัวที่แบ็กอัพมันจะเลือกสังเกตอยู่รูปเนี่ยมันจะมีโฟลเดอร์เห็นบ่เขาเลื่อนลงมานี่แถวนี้ถือว่ามันจะแบ็กอัพมาเลยตัวนี้มันเลือกมาอัตโนมัติ default ของตัวแบ็กอัพมันจะเลือกให้ซึ่งอาจจะมี music มี save picture photo camera document อะไรอื่นๆซึ่งอยู่ในนี้ถ้ากรณีว่าเราบ่ต้องการเราสามารถลบออกได้ลบออกหมดก็ได้แล้วอยากเลือก support ตัวอย่างว่าเลือก support document หรือเลือก support 2D เราสามารถไปเลือก drive หรือเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการแบ็กอัพได้เอาตัวอย่างว่าตัวนี้นะบ่อยากเอาตัวเซฟนี่เซฟเกมนี่บ่อยากแบ็กอัพพอกดเข้าไปมันจะมี remove ออกอันนี้แม้ขั้นตอนถ้าบ่ต้องการเราก็ remove ออกไม่ได้เลือก remove ออกก่อนตัวที่เราบ่ต้องการให้มันแบ็กอัพหลังจากมัน remove แล้วเราไปเลือกว่าเราจะให้มันแบ็กอัพมีหยังแดสมมุติว่าไปเลือกได้ดีหรือว่าได้ซีหรือว่าซ่องซีเนาะอาจจะไปเอาโฟลเดอร์ document บอกหรือ document มันมาแล้วตัวอย่างการเลือกเองเนาะนี่เราไปเลือก add folder เห็นป่ะมันจะให้เราไปเลือกว่าจะเอาโฟลเดอร์ใดขึ้นไปเขาก็สามารถไปเลือกได้ว่าเลือกซ่องดีเลือกโฟลเดอร์ซ่องดีมีโฟลเดอร์ยังแดไปกดเอาโฟลเดอร์ตัวนั้นแล้วก็เลือกนี่เนาะ choose this folder มันจะขึ้นมาอยู่นี่มาเป็นรายการที่เราเลือกนะเป็น1รายการแล้วก็บวกกับรายการที่มันเลือกมาอัตโนมัติถ้าว่าตัวที่เลือกมาอัตโนมัติเอาบ่ต้องการจักตัวลบออกให้จนหมดเลยนะหลังจากเลือกแล้วอยู่ในนี่เฮาเพียงแต่กด backup คัน backup ตัวนี้จะเป็น backup now เราจะมีตัวว่ามันจะมีว่าให้เลือกเป็นค่า default มันเป็น every hour นะก็ทุกชั่วโมงนะทุก1ชั่วโมงตัวนี้ที่เลือกมาเนาะตัวนี้ข้าพเจ้าเลือกมาเป็นโฟลเดอร์ network lab ตัวอย่างนะ network lab อยู่ในซ่องดีนี่เป็นโฟลเดอร์ที่เลือกเข้ามาแล้ว backup file เนี่ยมันจะมีเลือกทุก10นาทีทุก15นาทีทุกชั่วโมงหรือว่าทุก6ชั่วโมงหรือว่าทุก12ชั่วโมงหรือว่ามื้อนึง backup เทื่อนึงถ้ามื้อนึง backup เทื่อนึงนี่ครบมื้อนึงแล้วมันจะ backup ขั้นกรณีแบบนี้หมายถึงว่าเครื่องเขาต้องได้เปิดอยู่ตลอดฉะนั้นถ้าเป็นเครื่องที่เราใส่เฮ็ดเวียกส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ระยะประมาณ6ชั่วโมงเนาะแต่ว่าเราอยากให้แบ็กอัพประมาณ2หรือ3อันนี้แล้วแต่ออปชั่นนะหรือบางคนอาจจะใส่ว่าจักทุก1ชั่วโมงถ้ามีการเคลื่อนไหวหรือว่าเรามีการเฮ็ดเวียกมีการเฮ็ดเวียกเพิ่มไฟล์ลบไฟล์อย่างต่างๆอยู่ในข้อมูลอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราทุกชั่วโมงแล้วมันจะแบ็กอัพอัตโนมัติอันนี้เลือกเป็นทุกชั่วโมงส่วนตัวนี้เนาะ give file หมายถึงว่าไฟล์ที่แบ็กอัพไปหั่นจักกำหนดให้อยู่จักมือจักเดือนกรณีว่ามีพื้นที่จำกัดนะคันบ่จำกัดคือเก็บไว้โดนๆเลยคันตัวนี้ until space need จนกว่ามันจะเต็มตัวนี้เป็น1เดือน3เดือน6เดือน9เดือน1ปีหรือว่า12เดือนหรือว่า2ปีแล้วแต่เราจะเลือกนะแต่ถ้าเป็น forever ก็ forever ก็เท่ากับว่า until space need นะก็คือจนกว่าพื้นที่มันจะบ่พอพุ่นแหละอันนี้ให้ออปชั่นให้เลือกนะอาจจะเอาเก็บไว้จาก6เดือนก็เลือกออปชั่นไปหลังจากนั้นเฮาเพียงแต่กด backup ทำนี้ถือว่าสำเร็จเนาะกด backup ปึ๊บไฟล์ทุกตัวมันจะเริ่ม backup ไปละจะเริ่ม backup สังเกตนะเดี๋ยวนะโอเคตอนนี้ backing up your data มันจะ backup คือทุกโฟลเดอร์ที่มันอยู่ในลิสต์นี่มันจะขึ้นไปอยู่ในโฟลเดอร์ home เมื่อกี้นี่ที่เราแมปมาแล้วก็เลือกให้เป็นไปเซฟอยู่ในนั้นตัวนั้นไปอยู่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เห็นป่ะอันนี้เป็นการแบ็กอัพแบบอัตโนมัติเราจะใส่เซิร์ฟเวอร์ใส่ NAS หรือว่าใส่เป็นเครื่องใดเครื่องนึงเป็นตัวแช่มาเพื่อให้เราข้อมูลไปเก็บไว้ตัวนั้นเป็นเครื่องหลักเราสามารถเฮ็ด
ได้แบบนี้คือกันเนาะโอเคก็ตัวนี้มันกำลังแบ็กอัพอยู่เดี๋ยวรอถ่ายจังหน่อยเดี๋ยวสิลองไปเปิดเบิ่งโฟลเดอร์นะโอเคปัจจุบันเนาะในโฟลเดอร์ Home มันจะเริ่มมาเป็นชื่อ user ของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เลยเนาะตัวนี้คือแบ็กอัพจากเครื่องใดมันจะเอาชื่อของคอมพิวเตอร์เนมตัวนั้นมาก่อนเอาชื่อ user ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนมมันมาก่อนแต่เวลาดับเบิลคลิกไปมันก็จะเป็นชื่อจะมีไฟล์ config มี data คือมันจะเริ่มแบ็กอัพมาแหละเพราะว่าตอนนี้มันมีหลายเนาะมีหลายโฟลเดอร์ก็รอจนกว่ามันจะเต็มจนกว่ามันจะหมดข้อมูลที่อยู่ในหันแบ็กอัพขึ้นมาแล้วทุกชั่วโมงที่เขากำหนดอยู่ในนี้ทุกๆชั่วโมงมันก็จะแบ็กอัพขึ้นมาเรื่อยๆโอเคตัวนี้มันวิธีการกำหนดค่าแบ็กอัพไฟล์อัตโนมัติไปไว้ที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์สามารถไปใช้งานในห้องการขนาดหน่อยได้เนาะอันนี้ถือว่าเพื่อให้เกิดประโยชน์ในห้องการในรักษาข้อมูลไว้สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะโอเคสำหรับขั้นตอนต่างๆเดี๋ยวลองเฮ็ดตามนี่เบิ่งจบสำนี้เนาะ